เบสตี้เทสตี้บายอายิโนโมโตะซีซั่น3เอาลูกมาโอ้ยนิ่งอ่ะทีนี้นิ่งแอ๊กเมื่อไหร่เสร็จเฮ้ยกินได้ไหมล่ะถ้าผีเสื้ออะไรนะผมไม่ได้จะแฉเขาผมจะแฉโปรดิวเซอร์เรื่องที่จะเล่าก็คือของผมนะ ที่ผมเคยพร่ำบอกว่าเป็นเมนของวิลเลียมอ่ะมันไม่ออร์แกนิกจริงเหรอคือก่อนจะเป็นเมนจริงๆอ่ะเคยเป็นเมนจากการแบบถูกยัดเยียดความเป็นเมียนถูกยัดเยียดความเป็นเมียนยัดเยียดความเป็นเมียนยัดเยียดความเป็นเมียมาหรอยัดเยียดความเป็นเมนเพราะว่าตอนนั้นอะผมไปนั่งไปดูอัลฟาโปรเจกต์อัลฟาแล้วเขาเดินมาเลยเขาเดินมาชี้อย่างเงี้ยเฮ้ยดูพี่เดี๋ยวต้องไปพูดในรายการนะต้องคอมเมนต์เชียร์คนนี้ชื่อวิลเลียมโอเควินก็พิมพ์ยูทูบวิลเลียมอัลฟาแล้วผมก็เลยดูพอดูจริงก็เลยเป็นเมนจริงแต่ว่าก่อนที่จะแบบเป็นเมนอ่ะคือผมถูกยัดเยียดยังงงอยู่แล้วประเด็นคือเวลาเราดูใครแล้วแบบเหมือนแบบมันมีคนเยอะๆอ่ะเราจะแยกหน้าไม่ออกเชื่อว่าวันนั้นอ่ะเขามองมาทางผมเลยแต่ตาไม่ใช่ผมไม่เนี่ยแต่ดูสเตจที่เป็นผลฟ้าที่บอกผลฟ้าขนองนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบแต่เราก็ไม่ชัวร์กูเดี๋ยวกูพูดว่ากูชอบคนชื่อวิลเลียมแต่วิลเลียมเราคือผิดคนหรือเปล่าเพราะแบบเหมือนที่นึกออกบ้างแล้วเราก็แบบเราต้องเล็งเลยเหมือนแบบตาเราต้องแบบพอเราล็อกโลกคนวิลเลียมแล้วเราก็อย่างเงี้ยเหมือนนึกออกว่าเหมือนล็อกโฟกัสกล้องเรื่องจะเดินไปไหนเราก็ต้องคอยดูคนเนี้ยแต่ว่าสเตจเขาทำให้เขาตกแบบคนในบริษัทได้เยอะแต่หลังจากนั้นก็เลยโดนตกเลยเพราะเสียงเขาแบบ outstanding สุดๆไม่แล้วเขามีมากเขานั่งบนบัลลังก์อัลฟาเขาจะมีความแบบผมก็อยากเมาส์เหมือนกันเขาบอกให้ผมนั่งดีๆเอาเหรอเขาเพราะผมมันนั่งอย่างนี้เลยแบบแผ่อย่างนี้เลยแต่เขาบอกไม่ได้มันดูไม่สง่าไม่คือตอนนั้นน่ะที่เหมือนแบบคุณคนนี้เขาแบบมอบหมายเมนอ่ะเพราะเขาเหมือนพอมีแบบกรรมการหลายคนเขากลัวแบบเลือกเมนซ้ำไงไม่เขาดูทรงแล้วว่าผมอ่ะเหมือนเขารู้จักผมมานานเขารู้ว่าน่าจะชอบคนนี้แน่นอนว่าเขาชอบฟังเสียงดีผมเป็นคนชอบสายโฮมีอะไรเงี้ยเขาเลยเลือกให้ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อใจแต่พอดูแล้วกูชอบคนนี้จริงด้วยมีเหตุผลโอเคแต่ว่าน้องเก่งกับทุกคนคุณสองคนที่มีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะฮะหัดใหญ่เขาเรียกว่าพื้นเพเดียวกันมาจากหาดใหญ่เยี่ยนคุณลองคิดสิคุณสองคนอ่ะนอกจากเป็นคนหาดใหญ่เหมือนกันมีอะไรที่เหมือนกันอีกแต่เฉพาะฉันน่าจะไม่คนละโรงเรียนกันไม่ใช่โรงเรียนกันโรงเรียนอะไรหาดใหญ่มีโรงเรียนอะไรที่แบบเฟมัสบ้างอ่ะนี่ไงโรงเรียนคุณเลยปะไม่หาดใหญ่วิทยาลัยปะเอาผมยวใช่แต่ต่อให้พี่เรียนโรงเรียนเดียวกันพี่ก็ไม่น่าได้เจอกันนะพูดเข้าแก็บอายุอีกแล้วใช่ไหมอาจจะเคยเดินเจอกันแบบฟิลแบบไม่อาจจะนิวตอนเป็น TA เป็น Teacher Assistant อ่ะก็เคยเดินเหยียบโรงเรียนพี่นิวหรอเคยเดินเหยียบด้วยหรอได้เข้ามาทำงานอะไรเงี้ยหรอไปเยือนอะไรนี่คืออยู่หาดใหญ่หรืออยู่สงขลาอยู่หาดใหญ่ครับโรงเรียนอะไรนะพลวิทยารู้จักไหมไม่น่าตาลอยเลยเวลาเดินทางไปจาก2ที่อ่ะคนหาดใหญ่เขาเดินทางกันยังไงคือรถสองแถวไม่จริงๆแล้วก็คือมีรถยนต์ส่วนตัวปกติวินมอเตอร์ไซค์รู้ฐานะยังกูบอกแล้วว่าฐานะกูไม่ดีตอนแถวก็มีชอบมาบอกว่าฐานะกูดีตอนแถวก็มีแต่ว่าจริงๆแล้วก็การจะไปแต่ที่คือมันใช้เวลานิดเดียวครับเพราะรถมันไม่ติดก็คือใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่สมมติเราไปตึกแกรมมี่อย่างเงี้ยเราต้องเผื่อชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าไปนู่นคือ15 นาทีถึงแล้วคือแต่ไว้มันน่ารักคือฉันอยู่หาดใหญ่ฉันจะมาพอมาอยู่กรุงเทพฉันช็อกเลยว่าจะไปไหนแต่ละที่นึงกูต้องเผื่อเวลาเยอะใช่ไงช็อกเลยช็อกไม่เห็นเวลาที่ฉันมาป่ะวันนี้แต่เทพเธอนครปฐมค่ะกรุงเทพค่ะนครปฐมค่ะไม่นครปฐมถือว่าเดินทางยากป่ะไม่ยากก็ไม่ขนาดนั้นก็เหมือนกันไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะไม่ต้องเผื่อเวลามากใช่นางโลกินคั่วกิ้งเป็นไหมครับป๊าทำเผ็ดไหมอ่ะป๊าใส่พริกไป20 กว่าเม็ดเองไม่เผ็ดหรอกซังจะกินได้ไหมก็ซังยังกินไอ้นี่ที่โรงเรียนเลยอ่องอบแอร์อะไรของซังอ่ะลูกชื่อแรกนะครับน้ำพริกอ่องเออ่องกิมกองครับเพราะว่าเป็นสูตรรสมือแม่ครับออองอแอปอ่องอเหรอลูกยังกินได้เลยทำไมหนูกินอันนี้ไม่ได้ล่ะครับอันนั้นมันไม่เผ็ดนี่นะดูป๊าเห็นปิดนะพ่อหมอจะเปิดไพ่แล้วดูความก่อนทำไมพี่ชื่อหินหรอแล้วก็ในความที่ไปหลังไม่คุณเลือกกล่องนี้ใช่ครับโดยที่คุณยังไม่เห็นด้วยซ้ำก็ให้หินเรื่องหินน่าจะเป็นคนเซนส์ดีแต่ผมเป็นคนแบบมันเรื่องอะไรแล้วชอบผิดพลาดแล้วหินเขาดูจะไม่เอาก็เลยต้องลงหินคืออะไรเดี๋ยวรอในรายการนะเดี๋ยวเราต้องกินข้าวด้วยกันแล้วเป็นที่ยกไทม์เลยล่ะหรือว่าพี่จะพูดแบบ
เห็น ใช่ เออสรุปกินคืออะไรนะ เดี๋ยวกินตอนกินเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โอเคเห็น เบสตี้เทสตี้บายอายิโนโมโตะซีซั่น3